สตอรี่เรื่องสยองก่อนที่เราจะไปฟังฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแอลคาทรัสไอแลนด์คุกสยองกลางน้ำที่เต็มไปด้วยวิญญาณเฮี้ยนแอลคาทรัสไอแลนด์เป็นเกาะโดดเดี่ยวที่ตั้งอยู่ในอ่างซานฟรานซิสโกประเทศสหรัฐอเมริกามันเป็นสถานที่กักขังนักโทษที่สร้างอยู่บนเกาะร้างที่ล้อมรอบด้วยน้ำทะเลสีฟ้าสดใสอันห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่ชาวอเมริกันพื้นเมืองเรียกเกาะแห่งนี้ว่าเกาะแห่งความชั่วร้ายเพราะเชื่อว่ามันมีวิญญาณชั่วร้ายสิงสถิตอยู่บนเกาะเริ่มต้นประวัติศาสตร์ของนรกกลางน้ำคุกแห่งในแอลคาทรัสไอแลนด์ในปี 1800 ได้มีการสร้างป้อมทหารคุกและประภาคารขึ้นบนเกาะเพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นป้องกันอ่าวซานฟรานซิสโกเมื่อเกิดสงครามกลางเมืองของสหรัฐอเมริกาขึ้นในปี 1861 แอลคาทรัสไอแลนด์ได้ถูกเสริมอำนาจทางทหารและระบบการรักษาความปลอดภัยที่ยกระดับขึ้นอย่างชัดเจนปืนใหญ่ได้ถูกนำมาติดตั้งบนเกาะคลังแสงถูกสร้างขึ้นจนมันกลายมาเป็นหนึ่งในคลังแสงเก็บอาวุธที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนอกจากนี้ยังมีเฉลยศึกจำนวนมากที่ถูกขังอยู่ในคุกของแอลคาทรัสไอแลนด์กระทั่งในปี 1933 แอลคาทรัสไอแลนด์ได้กลายมาเป็นเรือนจำของรัฐบาลกลางและในปี 1934 นักโทษกลุ่มแรกของเกาะก็ได้เดินทางมาถึงแต่สิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดของแอลคาทรัสไอแลนด์คือมันถูกใช้เป็นที่กักขังนักโทษโดยมีวัตถุประสงค์ในการเป็นที่อยู่อาศัยที่เลวร้ายที่สุดในขณะเดียวกันระดับการรักษาความปลอดภัยของเรือนจำก็ถูกยกระดับให้สูงมากขึ้นเพราะเหล่านักโทษที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังเหล่านี้ทั้งหมดล้วนแต่เป็นคนที่ใช้ความรุนแรงและอันตรายที่สุดของแผ่นดินอเมริกาที่สำคัญคือพวกเขาไม่สามารถปรับเบาตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของเรือนจำได้นักหลังจากเปิดทำการได้ไม่นานแต่แอลคาทรัสไอแลนด์ก็ได้รับข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งว่าพวกมันเป็นคุกที่ไม่น่าอยู่อย่างมากบันทึกทางประวัติศาสตร์และปากคำของนักโทษมากมายชี้ให้เห็นตรงกันว่านักโทษได้รับการปฏิบัติที่อย่างเลวร้ายสภาพความเป็นอยู่เองก็ทรมานอดอยากและถูกลงโทษอย่างรุนแรงเมื่อรวมกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นมากมายระหว่างนักโทษด้วยกันเองการฆาตกรรมและการฆ่าตัวตายที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งไม่น่าแปลกใจที่นักโทษมากมายพยายามที่จะหลบหนีจากเกาะนรกแห่งนี้ในช่วงเวลากว่า 29 ปีที่แอลคาทรัสไอแลนด์ทำหน้าที่เป็นเรือนจำมีนักโทษพยายามหลบหนีถึง 14 ครั้งเป็นชาย 36 คนในจำนวนนี้ถูกจับกุมตัวได้ 23 คนถูกผู้คุมยิงเสียชีวิต 6 คน2 คนได้รับการยืนยันว่าจมน้ำตายและอีก 5 คนสันนิษฐานว่าจมน้ำตายแต่ไม่มีการพบศพการพยายามแหกคุกที่ล้มเหลวตลอดกาลเพื่อมอบความสิ้นหวังให้กับนักโทษเชื้อไฟนี้เองที่นำไปสู่การก่อจลาจลที่รู้จักแต่ในชื่อของ Battle of Alcatraz เป็นเวลากว่า 2 วันทำให้มีผู้บาดเจ็บมากมายและผู้คุม2 คนถูกนักโทษรุมสังหารอย่างน่าเศร้าเรื่องราวเกี่ยวกับผีสางในเกาะนรกแอลคาทรัสไอแลนด์ความสิ้นหวังในการเสี่ยงชีวิตเพื่อหาโอกาสหลบหนีจากแอลคาทรัสไอแลนด์ที่กลายมาเป็นพลังงานลบมากมายอาจเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ในธรรมชาติและเรื่องราวของผีสางที่ปรากฏตัวในแอลคาทรัสไอแลนด์อดีตผู้ต้องขังมากมายได้มีการเล่าเรื่องราวของเรื่องลี้ลับที่เกิดขึ้นในคุกผีสิงโดยสามารถย้อนกลับความสยองไปได้ไกลถึงช่วงสงครามกลางเมืองของอเมริกาประหลาดในห้องขังเดียว 14D บล็อกในช่วงปี 1940 มีเรื่องเล่าว่านักโทษที่ดื้อรั้นคนหนึ่งได้ถูกนำตัวไปยังดีบล็อกที่นักโทษเรียกกันว่า The Hole ในสถานที่แห่งนั้นนักโทษจะถูกแยกขังเอาไว้อย่างโดดเดี่ยวในห้องขังที่มืดสนิทและเย็นเฉียบนักโทษรายนั้นแสดงอาการหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดและบอกผู้คุมว่ามีสัตว์ประหลาดที่ชั่วร้ายอยู่ในห้องขังกับเขามันดวงตาสีแดงเรืองแสงและเข้ามาจู่โจมใส่เขาอย่างโหดเหี้ยมผู้คุมไม่สนใจในสิ่งที่บอกและปล่อยให้เขาอยู่ในความมืดมิดต่อไปจนถึงทุกวันนี้ห้องขังเดี่ยวหมายเลข 14D ยังคงเป็นสถานที่ลึกลับที่น่าขนลุกมากที่สุดของเรือนจำผีสิงแต่แอลคาทรัสไอแลนด์นักโทษที่เข้าไปในห้องนั้นอ้างว่าจะรู้สึกวิงเวียนศีรษะอย่างรุนแรงภายในนั้นมีอากาศที่เย็นเยือกมากกว่าห้องขังเดี่ยวแห่งอื่นหลายคนอ้างว่าเห็นดวงตาสีแดงเรืองแสงในห้องขังนี้และมีเงาร่างที่เหมือนกับหมอกสีดำปรากฏขึ้นอีกด้วยเชื่อกันว่าคุกแห่งในแอลคาทรัสไอแลนด์มีวิญญาณที่น่ากลัวมากมายสิงสถิตอยู่หนึ่งในนั้นเป็นนักโทษที่มีชื่อเสียงก้องโลกอย่างAl Caponeเจ้าพ่อแก๊งที่มีอำนาจหาจะมากที่สุดของอเมริกาที่ได้นับโทษให้อยู่อย่างสิ้นหวังในคุกแอลคาทรัสไอแลนด์ไปจนกว่าจะถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิตมีข่าวลือราชาแห่งชาวแก๊งคนดีค่อยๆเสียสติไปอย่างช้าๆจากอาการของโรคซิฟิลิสผู้คุมอธิบายว่าชายผู้ยิ่งใหญ่คนนี้มักซ่อนตัวอยู่ในห้องอาบน้ำของเรือนจำโดยไม่ยอมออกไปที่สนามออกกำลังกายเพราะกลัวว่าคนอื่นจะทำร้าย
หลังจากเขาเสียชีวิตมีคนได้ยินเสียงของเขาในห้องน้ำที่ว่างเปล่าผีดูในโซนห้องขัง4 บล็อกในโซนห้องขัง4 บล็อกเองก็มีรายงานเกี่ยวกับรายงานเรื่องราวลี้ลับเชื่อว่าเป็นวิญญาณของเดบิเมเดลอิสหรือที่รู้จักแต่ในชื่อของบูเชอร์เมเดลอิสเขาถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมในบริเวณโรงซักผ้าและยังคงปรากฏตัวหลอกหลอนในโซนห้องขังนี้การปรากฏตัวของวิญญาณในโซนดีบล็อกบริเวณโซนดีบล็อกเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีรายงานเกี่ยวกับผีมากที่สุดส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นเรื่องราวของวิญญาณทหารชายชาวอเมริกันพื้นเมืองและทหารจากยุคสงครามกลางเมืองเชื่อกันว่าร่างกายของวิญญาณเหล่านี้ได้ถูกฝังเอาไว้ณส่วนใดส่วนหนึ่งของเกาะพวกเขายังปรากฏตัวออกมาให้นักโทษผู้คุมและนักท่องเที่ยวเห็นมาตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกประหลาดในเรือนจำผีสิงเอคทัสไอแลนด์เกิดขึ้นทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการได้ยินเสียงกระซิบและเสียงประหลาดเล็กน้อยในตอนกลางคืนบางคนอ้างว่าได้ยินเสียงร้องไห้เสียงกรีดร้องเสียงประตูกระแทกเสียงซากลากโซ่ไปตามพื้นและเสียงปืนซึ่งไม่มีการพิสูจน์ได้ว่าต้นกำเนิดของสิ่งผิดปกติเหล่านี้มาจากสถานที่ใดของคุกผีสิงการเยี่ยมชมคุกผีสิงกลางทะเลเอคทัสไอแลนด์ในปัจจุบันเอคทัสไอแลนด์กลายมาเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้คนให้ความสนใจมากที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาโดยการเดินทางไปยังเกาะแห่งนี้ต้องโดยสารเรือเฟอร์รี่และเดินชมรอบสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวอาถรรพ์พร้อมกับเครื่องหมอเล่นเทปที่จะคอยบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเอคทัสไอแลนด์โดยเดินไปตามทางเดินที่ผู้ต้องขังเคยทำในอดีตตั้งแต่ก้าวแรกที่มาถึงเกาะผ่านอาคารเรือนจำหลักอาคารบริหารและพื้นที่ต่างๆที่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมชมเพราะในบางครั้งเนื่องจากความทรุดโทรมไปตามวันเวลาทำให้จำเป็นต้องปิดบางส่วนเพื่อทำการบูรณะซ่อมแซมสำหรับคนที่อยากสัมผัสกับบรรยากาศของอาถรรพ์อย่างใกล้ชิดขอแนะนำว่าให้ทำการเลือกทัวร์เที่ยวสุดท้ายเพราะจะเป็นช่วงเวลาที่มีผู้มาเยี่ยมชมน้อยที่สุดนั่นเองสตอรี่เรื่องสยองขอบคุณที่รับฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ